ตัวกามเมก็เหมือนกันมีมาก่อนพระพุทธเจ้าเหมือนกันแต่ก็ไม่สมบูรณ์ที่พระพุทธเจ้ามากัดลงไปย่ำลงไปทั้ง5 ข้อเนี่ยเพื่อให้ความแน่นแฟ้นในการรักษาของมนุษย์ในโลกนี้ให้มีความหนักแน่นขึ้นเท่านั้นเองท่านตัวกามเมตัวนี้มันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องรักษาอยู่เราจะบ่นกันบ่อยๆทุกวันเนี่ยหรือพ่อบ้านแม่บ้านไปออกจากที่ต่างๆไปไม่กลับบ้านตามไปลมเวลาเนี่ยเราคิดกันบ่อยๆจนหน้าหนังสือพิมพ์เขาจะหาที่ลงไม่ได้ก็เรื่องอย่างนี้เป็นอานิสงส์ที่บุคคลเลื่อนเล่อเผลอตัวชอบออกจากบ้านจากเมืองออกจากบ้านจากเรือนโดยไม่มีขอบเขตนี่คือว่าลักษณะพวกนี้มันเป็นสัตว์ครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์ครึ่งหนึ่งก็ว่าได้คือคนไม่มีความละอายกับตัวเองทำไปบนสัตว์เรื่องสัตว์เดรัจฉานเขาไม่อายตัวอย่างพวกนกหรือสัตว์บางประเภทเขายังมีคู่ครองเขายังไม่ร่วมสร้างบ้านซึ่งกันและกันคือไม่แย่งสิ่งด้วยกันและกันตัวอย่างนกบางกลุ่มบางหมู่ที่เรามองเห็นกันทั่วไปเนี่ยนกแต่ละคู่นั้นเขาจะมีคู่ครองของเขาโดยไม่ร่วมเกินใครนกตัวอื่นเลยในธรรมชาตินกก็มีลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วแต่ลักษณะพวกหมาเป็นยังไงพวกเป็ดพวกไก่เป็นยังไงเขามีคู่มั่นกันอย่างไรบ้างพวกนี้เอาลักษณะที่ว่าแบบหมาก็แล้วกันไม่ต้องพูดมากมายแบบหมาก็แล้วกันลักษณะเรื่องของหมาทำยังไงบ้างเรื่องคู่ครองเขาอะไรเป็นที่หลักฐานของเขาที่ยืนได้เอายืนตัวไม่ได้คำว่าแม่คำว่าลูกคำว่าพ่อคำว่าลูกเป็นยังไงเขาไม่สนใจเขาทำกันที่ไหนทำในทั้งนั้นไม่ละอายกันไม่ละอายกันไม่ละอายคนด้วยนี่ลักษณะหมาแต่เดี๋ยวนี้มนุษย์เราเนี่ยกำลังเรียนแบบหมากลุ่มหนึ่งนะคนกลุ่มหนึ่งกำลังเรียนแบบหมากำลังฝึกตัวเป็นหมาอยู่เดี๋ยวนี้ไปดูที่ต่างๆในดิสโก้เทคต่างๆไปดูเถอะกำลังฝึกตัวแบบหมากันอยู่หมาทำอะไรทำอย่างนั้นบางทีตามที่หนังสือต่างๆเขาออกมาเป็นหนังสือโป้ก็มีสมไปคือโป้แบบหมานั่นแหละคือหมาไม่มีเสื้อผ้านุ่งห่มลักษณะเป็นบุคคลคนประเภทนี้เรียกว่ามนุษย์สติรัชฌานโนถึงมาร่างกายเป็นมนุษย์อยู่ก็ตามแต่ว่าจิตใจของคนคนนั้นเป็นสัตว์ดิรัจฉานเกือบเต็ม 100%หรือเต็ม 100% ก็ได้เมื่อเขาตายจากมนุษย์ในชาตินี้แล้วเขาจะไปเป็นหมาทันทีนี่ลักษณะว่าคนกำลังฝึกตัวเป็นหมาอยู่นี่เยอะในเมืองไทยของเรานี่แต่มาทำไมกล้าพูดในสังคมอย่างนี้กล้าพูดในที่อย่างนี้หรือเข้าใจว่าเทปม้วนที่เทศออกไปขนาดนี้จะออกไปไหนก็แล้วแต่ขอให้คนจำนวนมากได้ฟังก็แล้วกันให้เปิดให้ลูกหลานพวกท่านฟังก็แล้วกันว่าลักษณะการเทศอย่างนี้หลวงพ่อทูลเทศเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนี่กำลังว่านิสัยลักษณะว่าของคนเราเขารักษาศีลตัวเนี้ยถ้ายุคใดสมัยใดมีคนที่ล่วงเกินตัวกรรมเมมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนิสัยของคนในยุคนั้นสมัยนั้นก็ยังเป็นนิสัยแบบสัตว์ดิรัจฉานถึงร่างกายเป็นมนุษย์ก็ตามแต่นิสัยใจคอเหมือนกับสัตว์เรื่องฆ่ากันตีกันก็ฆ่ากันตีกันเหมือนกับสัตว์ในลักษณะว่ากำลังขาดความละอายไม่มีศีลธรรมประจำตัวเลยเนี่ยคนประเภทนี้มีประจำโลกเดี๋ยวนี้เมืองไทยของเรากำลังลักษณะนิสัยลักษณะอย่างนี้กำลังต่ำทรามมากคือขาดความละอายนี่ถ้าสำหรับบุคคลที่จะฝึกตัวเป็นคนดีเหมือนกับพวกเรานั่งกันอยู่ที่นี่กำลังจะฝึกตัวเป็นคนดีเป็นคนมีศีลมีธรรมถึงจะมีราคะตัณหาความยินดีในกามคุณก็ตามต้องอดทนต้องต่อสู้อย่าทำใจตัวเองเรียกว่าทวนกระแสใจภายในทวนให้ได้ทวนให้ไหวนี่ลักษณะแบบบุคคลที่กำลังฝึกตนเป็นนักปราชญ์บัณฑิตเราต้องอาศัยปัญญาตัวนี้เป็นอุบายเครื่องรักษาศีลตัวกาเมตัวนี้ให้อยู่ได้ไม่ใช่อย่ารับศีลจากพระทีเดียวเป็นศีลขึ้นมาไม่ใช่นั่นเป็นวิธีรับศีลเฉยๆแต่การรักษาจริงๆคือรักษาอย่างนี้ต้องมีปัญญาในการรักษา